ไปต่อกันที่เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ลงพื้นที่มอบบ้านที่ได้รับการซ่อมแซมให้กับประชาชนผู้ประสบวาตภัยพายุงวงช้างที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะดร.สุเทพชิตยวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ระบุว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอส.โดยอาชีวศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยพายุงวงช้างในกิจกรรมอาชีวบริการช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนฟิกอิกเซ็นเตอร์ไทยแลนด์ 4.0 ณ ชุมชนอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งชุมชนนะคะได้รับความเสียหายจำนวน 408 หลังคาเรือนโรงเรียน 1 โรงเรียนและสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.สุราษฎร์ธานีโดยนักเรียนนักศึกษาและบุคลากรของอาชีวศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ดำเนินการช่วยเหลือรื้อถอนวัสดุทำความสะอาดพื้นที่ภายในบ้านที่ได้รับความเสียหายและซ่อมแซมหลังคามุงกระเบื้องหลังคาซ่อมแซมระบบไฟฟ้าและซ่อมกันศาสตร์ในบริเวณพื้นที่ชุมชนเมตตาธรรมและหมู่บ้านแสงอรุณจำนวนทั้งสิ้น79หลังคาเรือนพร้อมทั้งได้มอบบ้านพลังใจอาชีวะให้กับผู้ประสบภัยด้วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อวันที่30ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้เกิดพายุที่นี่นะมีบ้านเรือนของราษฎรเนี่ย408หลังคาเรือนประชาชนตั้ง 6,000 กว่าเดือดร้อนทางอาชีวะนะโดยการนำของอสจ.จังหวัดพร้อมทั้งวิทยาลัยเทคนิคและก็วิทยาลัยชีวะต่างๆทั้งใกล้เคียงเนี่ยก็ได้มาช่วยกันระดมกันเนี่ยในการขนของนะขนของบ้างแล้วก็ย้ายต่างๆเหล่านี้บ้างแล้วก็ซ่อมแซมบ้านนะรวมทั้งได้สร้างใหม่นะฮะทั้งหลังก็ยังมีอยู่นะเช่นตรงนี้ก็ถือว่าพังทั้งหลังเลยทั้งหลังแล้วก็ได้สร้างเสร็จแล้วก็บางส่วนอาจจะมีการยังต้องต่อเติมบ้างนะเพราะฉะนั้นการเกิดวาตภัยอุทกภัยต่างๆเนี่ยอาชีวะจะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งนี้จุดประสงค์หลักนอกจากเด็กจะได้ประสบการณ์ได้ใช้ประสบการณ์จริงแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการปลูกฝังให้เด็กเนี่ยมีจิตอาสาซึ่งเป็นคุณสมบัติคุณธรรมที่สำคัญที่เด็กจะต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันแล้วก็ทำงานสู่อาชีพนะ